เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของเปรตตนหนึ่งที่มีคนพบเห็นเมื่อหลายสิบปีก่อนตามความเชื่อของไทยเปรตคือคนที่ทำกรรมหนักในตอนที่ยังเป็นมนุษย์พอตายไปแล้วก็ต้องกลับกลายมาเป็นเปรตส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับวันนี้จะนำเรื่องที่ส่งมาจากคุณต้นนำมาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าเปรตแม่ชีเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดคุณต้นได้รับฟังมาจากคุณแม่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วในสมัยนั้นยังเป็นจังหวัดหนองคายอำเภอแห่งนี้อยู่ห่างจากอำเภอบึงกาฬสมัยนั้นเป็นอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายช่วงเวลานั้นคุณแม่เพิ่งจะมีอายุประมาณ10เศษครอบครัวของคุณแม่มีพี่น้อง10 คนคุณแม่เป็นคนที่8คุณตาและคุณยายของคุณต้นเป็นชาวนาและคุณยายก็ยังปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วยคุณแม่จึงต้องช่วยคุณยายเกี่ยวกับไหมหลายอย่างคุณยายจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไว้ที่นาห่างจากตัวบ้านประมาณ3 กิโลเมตรซึ่งนาที่ว่านั้นจะตั้งอยู่ข้างเนินวัดป่าของหมู่บ้านถูกแบ่งระหว่างนากับวัดด้วยถนนที่จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ในสมัยนั้นมียายคนหนึ่งชื่อว่ายายจันเป็นแม่ชีที่บวชอยู่วัดข้างๆและอยู่มาวันหนึ่งยายจันก็เสียชีวิตลงไปด้วยโรคชราของแกนั่นเองขอกลับมาที่วัดป่าสักหน่อยลักษณะของวัดป่านี้จะมีต้นไม้อยู่เยอะมากมีต้นฉำฉาต้นหนึ่งเอ็นออกมานอกกำแพงวัดมีกิ่งที่แข็งแรงพาดออกมาด้วยและทางนาของคุณตาคุณยายนั้นก็มีต้นประดู่ขนาดใหญ่ที่เอ็นกิ่งไปขนานพอดีกับลำต้นฉำฉาของวัดเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ยายจันเสียชีวิตไปประมาณ1 หรือว่า 2 เดือนวันนั้นคุณแม่ต้องไปช่วยคุณยายเก็บไหมเพื่อที่จะเอาไหมกลับมาต้มที่บ้านคุณยายกับคุณแม่ออกจากบ้านไปเวลาสักประมาณ4 โมงเย็นไปถึงก็ทำการเก็บไหมใส่กระบุงได้ถึง3-4 กระบุงกว่าจะเสร็จก็เย็นมากแล้วสมัยก่อนท้องฟ้ามันมืดเร็วกว่าปัจจุบันเนื่องจากป่ายังเยอะอยู่หลังจากที่คุณแม่และคุณยายทำธุระเสร็จก็ถือกระบุงเพื่อที่เดินกลับบ้านเดินจากเนินวัดป่าเลาะตามกำแพงวัดลงมาตามถนนระหว่างที่กำลังเดินลอดกำแพงวัดลงมาตามทางนั้นคุณแม่ได้ยินเสียงคล้ายๆคนกำลังใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดลานวัดอยู่แม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นพระหรือไม่ก็ชีที่อยู่ในวัดกำลังกวาดลานวัดกันตามปกติแต่ว่าเวลานั้นเกือบ6 โมงเย็นแล้วแม่ก็เลยฉุกคิดขึ้นได้ว่าควรเป็นเวลาที่พระจะไปทำวัดแล้วจะมีพระว่างมากวาดลานวัดได้ยังไงก็เดินตามทางลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งลงมาในทางระดับปกติเมื่อเดินผ่านประตูวัดแม่ก็เลยมองเข้าไปด้านในเห็นแม่ชีคนหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่ใกล้ๆประตูนั้นเห็นหน้าชัดเจนว่าคนที่กวาดลานวัดอยู่คือคุณยายแม่ชีจันที่เสียชีวิตไปแล้วคุณแม่ก็เลยมองไปที่หน้าคุณยายแต่ว่าคุณยายก็ยังมองตรงแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม่จึงสะกิดคุณยายแต่คุณยายไม่มีท่าทีตอบอะไรกลับมีเพียงคำพูดว่าถือของหนักปวดหลังรีบเดินกลับบ้านจะได้ถึงบ้านเร็วๆในตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองเจอคือผียายจันใช่หรือไม่ก็เลยหันหลังกลับไปมองอีกทีสิ่งที่คุณแม่เห็นคราวนี้คือยายจันคนนั้นถือไม้กวาดมองมาทางคุณแม่ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสว่างเหมือนมีไฟออกมาแล้วก็เริ่มลาบลิ้นออกมายาวถึงยาวมากยาวประมาณเอวแล้วก็เริ่มตวัดลิ้นแกว่งไปมาแม่เห็นแบบนั้นก็รีบหันหน้ากลับแล้วก็รีบเดินต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านก็เล่าให้ยายฟังว่าแม่เจออะไรมาบ้างคุณยายก็บอกว่า
ยายเห็นตั้งแต่เดินลงเนินมาแล้วว่านั่นคือยายจันเนื่องจากตัวคุณยายสูงกว่าคุณแม่และก็เพราะว่าอยู่บนเนินจึงสามารถมองข้ามกำแพงวัดซึ่งสมัยนั้นก็ไม่ได้สูงมากหลังจากนั้นเวลาที่คุณแม่ไปนากับคุณตาคุณยายแม่จะไม่ยอมเดินกลับเส้นทางหลังวัดในช่วงพระอาทิตย์ตกดินอีกเป็นเด็ดขาดถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้วจะเลือกขอเดินไปอีกทางยอมเดินลัดทุ่งนาซึ่งหนทางลำบากมากกว่าเวลาผ่านไปอีกสมัยหนึ่งเป็นช่วงที่แม่เพิ่งเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยแล้วก็กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนในหมู่บ้านสมัยนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วและเนื่องจากเวลาผ่านมานานคุณแม่ก็เลยลืมเรื่องของคุณยายชีจันทร์ไปหมดสิ้นจนกระทั่งวันหนึ่งคุณแม่ต้องไปรับคุณตากับคุณลุงที่นาเนื่องจากคุณตาและคุณลุงไปขุดบ่อน้ำกันช่วงนั้นเป็นเวลาเย็นแล้วเมื่อไปถึงนาคุณตาก็ขึ้นมาจากบ่อล้างตัวเก็บของกว่าจะทำอะไรเสร็จพระอาทิตย์ก็ตกดินไปที่เรียบร้อยส่วนคุณลุงนั้นไม่ยอมกลับบ้านจะนอนที่กระท่อมบริเวณนาเนื่องจากคืนนั้นกะว่าจะไปยิงหนูที่ทุ่งนานั่นเองคุณแม่กับคุณตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเพื่อที่จะกลับบ้านโดยมีคุณตาเป็นคนขับคุณแม่เป็นคนซ้อนพอรถขี่มาถึงเนินวัดป่านั้นยังจำกิ่งไม้จำฉาขนาดใหญ่กับกิ่งไม้ประดู่ที่ประสานกันได้ไหมครับเมื่อทั้งคู่ขี่รถผ่านกิ่งไม้นั้นคุณแม่เริ่มได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดพื้นอยู่แต่ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นดังมากกว่าปกติดังมาจากทางด้านหลังคุณแม่เลยหันกลับไปดูเห็นเป็นเปรตตัวใหญ่มากกำลังใช้ขาพับบริเวณหลังหัวเข่าหนีบห้อยอยู่บนกิ่งไม้ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ห้อยหัวแล้วก็แขนลงมาแขนนั้นดูสั้นผิดรูปหัวโตตาถลนมีสีแดงกล่ำบริเวณปากมีหนองไหลออกมาตลอดเวลาใช้เส้นผมที่ยาวกว่าถนนโดยการโยกตัวไปมาคล้ายๆกับกำลังเล่นชิงช้าแต่กลับหัวคุณแม่รีบหันหน้ากลับซบหลังคุณตาแล้วก็เริ่มร้องไห้จนเมื่อถึงบ้านจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณตาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นคุณตาจึงพูดว่าจำไม่ได้เหรอนั่นแหละคือเปรตของแม่ชียายจันทร์แกน่าจะทำผิดอะไรไว้ตอนที่บวชสมัยยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ตายไปต้องกลับมาเป็นเปรตชดใช้กรรมอยู่ในวัดมาหลาย10 ปีเข้าไปแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องเปรตแม่ชีขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านกระทำกรรมดีไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ